สวัสดีค่ะน้องอุ๊ดมุกอาหารค่ะวันนี้น้องอุ๊ดจะมาทำหมูแดงค่ะวันนี้จะทำบะหมี่หมูแดงส่วนผสมก็จะมีผงพะโล้น้ำตาลมะพร้าวใส่1 ก้อนค่ะก็พริกไทยป่นส่วนใหญ่อุ๊ดทำอาหารอุ๊ดจะไม่ตวงนะคะอุ๊ดจะกะเอาเพราะว่ารู้ว่าใส่อะไรก็พอแล้วค่ะเพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันน้ำเกลือซีอิ๊วขาวค่ะน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันงาค่ะผสมอาหารเล็กน้อยใส่เป็นสีส้มใส่สีนิดเดียวพอจริงๆโอ้พอค่ะแล้วก็ขยำขยี้น้ำตาลให้แตกก่อนอันนี้น้ำตาลมันจะเป็นก้อนแข็งไปหน่อยนึงจริงๆถ้าได้น้ำตาลปี๊บที่ไม่ต้องเป็นก้อนก็จะดีคั้นให้เข้ากันหมูนี่ก็ใช้สันคอนะคะสันคอมันจะนุ่มจะมีมันแทรกอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่เยอะมากนุ่มกว่าส่วนอื่นนะคะพอมันเข้าเนื้อเข้าเกลือแล้วก็เห็นไหมมันจะแห้งมันจะไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่นะเนี่ยแห้งเลยไม่มีน้ำหลงเหลงเลยนะอันนี้แสดงว่าได้ที่แล้วนะก็จะใช้ฟิล์มปิดไว้เอาไปเข้าตู้เย็นทิ้งไว้1 คืนค่ะประมาณ12 ชั่วโมงนี่เสร็จแล้วค่ะแล้วเราจะมาทำหมูสับห่อเกี๊ยวนะคะเราจะใส่แป้งมันนิดนึงอิ๊วขาวน้ำตาล1 ช้อนชาปรุงรสน้ำมันหอยพริกไทยจะใส่เหล้าจีนนิดนึงอันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้จ้ะนิดเดียวประมาณ1 ช้อนชาใส่เซเลอรี่ค่ะก็ขยำให้เข้ากันจะมีหมูสับกับกุ้งนะคะหมูสับกับกุ้งสับเอาไปแช่ในตู้เย็นประมาณ1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นี่ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะส่วนผสมก็จะมีพริกไทยดำรากผักชีแล้วก็กระเทียมเดี๋ยวจะโขลกรากผักชีกับพริกไทยดำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่กระเทียมนะคะใส่กระเทียมละเอียดดีแล้วพอประมาณต้มน้ำให้เดือดค่ะแล้วก็ใส่เนี่ยกระเทียมพริกไทยรากผักชีเมื่อกี้ที่ตำไว้ใส่ลงไปต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะก็ใส่จากนั้นก็ใส่เกลือในนี้เมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงลืมถ่ายค่ะประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วก็จะใส่เล้งลงไประหว่างที่ต้มน้ำซุปไว้ก็จะมาดูหมูแดงที่หมักไว้เมื่อคืนนะคะนี่หมักไว้เกิน12 ชั่วโมงแล้วแหละเห็นไหมคะ
เมื่อคืนไม่มีน้ำแต่ตอนนี้มีน้ำออกมาแล้วเป็นน้ำหมูน้ำอะไรเดี๋ยวเราจะมาย่างกันค่ะอุณหภูมิประมาณ180องศาประมาณ40นาทีค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะค่ะมาดูหมูแดงกันค่ะบัดนี้เสร็จแล้วโอ้โหกำลังมีโอ้ยเอ็นแรงอยู่เก่าเห็นบ่สุกกำลังดีพอดีเป๊ะเลยมาค่ะทีนี้เราจะมาห่อเกี๊ยวกันนะคะหมูสับเราก็หมักได้หลายชั่วโมงแล้วค่ะเกิน1 ชั่วโมงแล้วเนี่ยค่ะห่อง่ายๆนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรยุ่งยากแผ่นเกี๊ยวเจ้านี้ไม่ค่อยนี่เลยง่ายๆค่ะน้ำเดือดแล้วจะมาต้มเกี๊ยวกันนะคะเกี๊ยวที่ทำได้ประมาณ50ว้าว ชิ้นใส่เกลือลงนิดหน่อยใส่เกลือเกี๊ยวลงอันนี้ถ้ากินไม่หมดก็แช่ช่องฟรีซได้นะคะเดี๋ยวต้มเสร็จก็จะเป็นนอกน้ำเย็นแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ใส่ลงไปเลยปล่อยมันไว้พอมันสุกแล้วน้ำมันจะลอยขึ้นมาเองต้องไปคนมันถ้าคนมันแล้วเดี๋ยวเกี๊ยวมันจะแตกคนค่อยๆได้เนี่ยค่ะลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมสุกแล้วเดี๋ยวว่าเราจะเก็บอีกสักพักนึงเผื่อว่าหมูข้างในมันยังไม่สุกเพราะว่าเราใส่หมูเยอะไปใส่หมูหนามันนอกมันเย็นนะคะช่วยให้มันยังสดยังเฟรชอยู่ไม่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรสุกไปมากกว่านี้ถ้าทิ้งไว้ยังมันร้อนอ่ะแกะมันจะเปื่อยค่ะพอนอกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็มาใส่น้ำมันหมูที่เจียวไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันนี่มันเหนียวติดกันแล้วก็คลุกใช้มือจะดีกว่าถ้าใช้ช้อนมันจะแรงเกินไปแล้วมันจะทำให้เกี๊ยวเราขาดได้น้ำซุปกันค่ะเสร็จแล้วน้ำซุปเสร็จแล้วเดี๋ยวชิมดูนัวกำลังดีอร่อย
เสร็จแล้วค่ะลวกมันเส้นบะหมี่ค่ะอันนี้ก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะในการลวกเส้นมันลองผิดลองถูกอยู่มาหลายครั้งเสร็จแล้วก็มาใส่น้ำมันหมูค่ะ1 ช้อนใช้มือช่วยแล้วกันหั่นหมูแดงค่ะตามนี้หั่นพอดีคำมาดูส่วนประกอบเครื่องปรุงของเราอันนี้ตั้งฉ่ายอันนี้กากหมูไม่ใช่กระเทียมทอดค่ะอันนี้กากหมูผักชีพริกน้ำส้มอันนี้ก็เกี๊ยวผักกวางตุ้งบะหมี่ค่ะ